Now, Charles Darwin, when he was coming up with some of his theories related to natural selection and evolution, เวลาชาวดาร์วินนะครับมาถึงข้อสรุปที่เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนามาโดยกระบวนการคัดเลือกทางธรรมชาติ he said that life could form through matter, energy, and time. สรุปนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในโลกนี้ก็คือต้องมีสสารมีพลังงานและมีเวลา What Charles Darwin did not know about was the information, DNA, that was inside of each and every cell. สิ่งที่ดาร์วินขาดไปแล้วเขาไม่รู้เลยนะครับว่าข้อสรุปของเขาขาดไปก็คือว่ามันต้องบวกอีกสิ่งหนึ่งเข้าไปก็คือความชาญฉลาด So Charles Darwin never considered DNA. He never considered the information. He didn't realize that there was so much information in every cell like we understand today. ชาร์ลส์ดาร์วินนะครับเขาไม่ได้เจาะลึกลงไปถึงขนาดที่ว่าในระดับเซลล์นะครับก็ยังไม่รู้ว่ามีข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับซึ่งเป็น DNA. But of course today we realize this. We understand how much information is in the cell. And we realize life is, yes, it's matter, it's energy, it's time, but it's the information that makes life what it is. เพราะฉะนั้นนะครับเรารู้ในปัจจุบันเพราะเราสามารถมองเข้าไปในเซลล์แล้วเรารู้ว่ามีข้อมูลจำนวนมหาศาลอยู่ที่นั่นเราจึงรู้แน่นะครับว่านอกจากสสารพลังงานเวลายังต้องมีข้อมูล Remember the principle that all information comes from a mind. นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความคิดใช่ไหมครับ So we ask that question again here for the cell. Where did the information come from? เพราะนั้นนะครับข้อมูลอันชาญฉลาดที่บรรจุอยู่ในเซลล์นั้นเราต้องถามว่าแล้วมันมาจากความคิดของใคร Seems only reasonable that it did come from a mind, of course, God's mind. นะครับเพราะว่ามันก็มาจากพระเจ้านี่เอง Let's think about this one. This is another one of those. I think this is the third explanation. The universe is eternal. ดูข้อที่3นะซึ่งคนจะต้องถามอาจจะเป็นไปได้ที่ในความคำตอบก็คือว่าจักรวาลนั้นมันเป็นนิรันดร์ไม่มีที่กำเนิด And there's two laws. I'm not sure if you've ever heard of these laws. It's the first law of thermodynamics and then the second law of thermodynamics. นะครับการที่บอกจักรวาลเป็นนิรันดร์ไม่มีที่กำเนิดไม่มีที่สิ้นสุดนะครับมาดูกฎสากลอันหนึ่งนะครับอันนี้ที่เรียกว่า thermodynamics And the first law states that no new mass or energy is coming into existence. In other words, what was here is always here. It's in one form or another, but it's no new information. I'm sorry, no new mass energy is introduced. ในกฎข้อที่นี้นะครับเป็นกฎสากลทางฟิสิกส์เขาบอกว่าสสารและพลังงานที่อยู่ในระบบเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกเพิ่มเติมขึ้นใหม่มันไม่สามารถเอาออกไปได้นะครับแล้วมันก็อยู่ในนี้เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนฟอร์มไปเปลี่ยนมา And the second law of thermodynamics really builds on the first law. แล้วก็กฎข้อที่2ของกฎเทอร์โบไดนามิกเนี่ยนะครับก็สร้างอยู่บนกฎแรก And it says that every time an event takes place, some of the energy becomes unavailable. แล้วก็บอกว่าเวลาเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ไปนะส่วนมากนะครับมันจะมีแนวโน้มว่าพลังงานจะลดลงพลังงานที่จะเอากลับมาใช้ได้เนี่ยมันหายไป Let me give you a practical example of these two laws in a biological system. ให้ลองเอากฎฟิสิกส์อันนี้มาพัฒนามาประยุกต์ใช้กับกฎทางชีวะดูสิOkay, when I eat food, inside that food is a lot of energy, and my body breaks down the energy. แล้วก็กินอาหารขึ้นไปตอนเที่ยงเนี่ยนะครับเพิ่งกินเข้าไปมันก็จะแตกตัวออกมาแล้วก็ให้พลังงานเยอะแยะ And after my body uses that energy to perform some sort of work, แล้วก็เอาพลังงานนั้นนะครับมันใช้พูดมันใช้ทำหลายสิ่งหลายอย่างออกไปแล้ว some of the energy then is lost in the form of heat. นะพลังงานหลายส่วนนะครับได้สูญเสียออกจากระบบตัวของเรานะครับกลายเป็นความร้อนด้วย Now it's not that the energy disappeared. พลังงานไม่ได้หายไปไหนครับ It's now just in a form that is unuseful. นั่นก็เป็นพลังงานที่ออกไปแล้วแต่มันเอากลับมาใช้ไม่ได้ Right, I can't recapture my heat and use it again. Once the heat rises, it's gone. ถ้าพลังงานออกไปอยู่ตรงนู้นนะครับจะเอากลับมาใช้สำหรับตัวเองเนี่ยมันเอามาไม่ได้ So these two laws specifically govern the way energy and mass function. กฎทางฟิสิกส์ที่เป็นพื้นฐานอันนี้นะครับก็อธิบายกฎทางชีวะอยู่ And so if we think about this, we can put that into a little bitty graph. ลองดูกราฟอันนี้นะครับ Quite nicely, the line across the top is related to the first law. พลังงานทั้งสิ้นที่อยู่ในระบบในจักรวาลนี้ตามกฎข้อที่1อยู่ที่ระดับนั้น But this line would more represent the second law in the sense that the energy is becoming more unuseful. มีบางอย่างเกิดขึ้นในระบบนะครับที่ทำให้พลังงานที่จะสามารถเอากลับมาใช้อย่างมีประโยชน์นี่นะครับมันได้ค่อยๆสลายหายไป Now we can also relate this to mass as well, like DNA. We say, what's happening with the information? วันนี้เรามาดูนะครับประยุกต์ใช้กับ DNA ซึ่งมีข้อมูลจำนวนมหาศาลอยู่นั้น
So in that case, we would say DNA information maintaining or becoming less complex because of mutations. เราตั้งคำถามแล้วการผ่าเราที่เราเห็นกันเป็นปกตินี่นะครับมันทำให้ DNA หรือหลักพันธุกรรมนี่มีข้อมูลคงที่หรือว่ามันจะค่อยๆลดลงไป And that really follows the second law. เห็นว่าการผ่าเรานั้นเป็นการที่ติดเขาเรียกว่าทำตามกฎข้อที่2เลยนะครับ Now remember, if evolution is true, what must happen with the information? ถ้าวิวัฒนาการดีขึ้นเราต้องเห็นอะไรเกิดขึ้นกับข้อมูลนะครับ If evolution is true, the information must build up from little to complex. ถ้าวิวัฒนาการเป็นจริงในที่เขาอธิบายกันนะครับข้อมูลทางรหัสทางพันธุกรรมจะต้องเพิ่มขึ้น But the physical laws of the universe is telling us the exact opposite, that information is going down and losing. Remember the mutation, we've already talked about that. ตามกฎสากลที่เราเห็นทางกายภาพนะครับเราอธิบายด้วยชีววิทยาแล้วก็เห็นว่ามีการผ่าเรานั้นก็ทำให้เกิดกฎที่สากลคือว่ามันค่อยๆลดลง So these laws directly contradict what had to happen if evolution were true. เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเชื่อทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับที่เขาเชื่อกันเนี่ยมันต้องผ่ากฎทั้งสองนี้เลย We can look at these two again, and this is kind of showing you what's the two compared creation and the evolutionary view, what would be happening. เรามาดูนะครับกฎความเชื่อทางวิวัฒนาการและการทรงสร้างดูกราฟนี้ Again, in the evolutionary view, everything has to build up. เราบอกว่าทุกอย่างนี่มันพัฒนาจากสิ่งง่ายๆสร้างขึ้นนะครับซับซ้อนขึ้นไปถึงจุดนั้น But in actuality, we see everything tearing down. การทรงสร้างนั้นเราบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีอยู่นะครับสมบูรณ์แบบมันกำลังค่อยๆลงมาที่อยู่ตรงนี้ So we can summarize these two views. เพราะฉะนั้นก็มาถึงบทข้อสรุปครับ And then we can say this, that the universe cannot be eternal. เพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คือว่าตามกฎนี้นะครับจักรวาลมันจะอยู่ต่อไปถาวรเป็นนิจไม่ได้ Because if the universe was eternal, then there would be no energy left. เพราะฉะนั้นถ้าตามกฎนี้นะครับแล้วจักรวาลดำเนินต่อไปเป็นนิรันดร์นะครับสุดท้ายพลังงานที่จะใช้ได้มันเป็นศูนย์ไปนานแล้ว I mean, that's a hard concept to understand, but if it's eternal, it means there was no beginning. เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับว่าถ้ามันเป็นนิรันดร์นี่นะครับไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีที่กำเนิดก็เข้าใจไม่ได้ But second law of thermodynamics is stating that energy is becoming less available. ตามกฎเทอร์โมไดนามิกบอกว่าพลังงานที่จะเอามาใช้ประโยชน์นี่มันค่อยๆหายไป So if the universe was eternal, then all of the energy would already be gone. At least it would be unavailable. นะครับถ้ามันเป็นนิรันดร์การมานานแล้วเนี่ยนะครับป่านนี้มันจะเหลืออะไรให้เราใช้เรา So the fact that there is still available energy proves that there was a definite starting point. เพราะฉะนั้นเราบอกว่ามันมีจุดกำเนิดนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีพลังงานที่ยังหลงเหลืออยู่จากต้นกำเนิดนั้นทุกวันนี้มันยังไม่สิ้นสุด Let's look at the last. The universe was created by an outside eternal being, the God of the Bible. เรามาพิจารณาว่าจักรวาลนี้จักรภพนี้เกิดจากสิ่งที่มาจากนอกต่างดาวนะครับหรือเปล่า And again, we can look at cause and effect as a general relationship here. นะครับมาดูสาเหตุและผลและเหตุนะครับ We easily can state that every cause has an effect. เพราะเราต้องมาดูนะครับด้วยวิชาตรรกะหน่อยนะครับว่าอะไรเป็นเหตุและอะไรเป็นผล And so in simple analogies, we see something like this. เวลาเราดูนะครับว่าวิเคราะห์ทางเหตุผลนะครับลองดูภาพนี้ And so every effect comes from a cause, and every effect is less than the original cause. โอเคครับสิ่งที่เป็นผลนะครับมันมาจากเหตุนะครับส่วนมากนะครับผลจะมีขนาดเล็กกว่าเหตุ And again, we see this over time, and it supports what we already talked about with the second law of thermodynamics. นี่เราก็มาดูนะครับมันดูหน้าตาคล้ายๆกับกฎข้อที่2ของเทอร์โมไดนามิกก็คือว่าผลลัพธ์เนี่ยนะครับย้อนกลับไปหาเหตุเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันเล็กลงเรื่อยๆนะครับที่จะได้ผลลัพธ์ So if we think about the law of cause and effect, it leads us to one of these two conclusions. เพราะฉะนั้นถ้าใช้กฎของเหตุและผลนะครับจะต้องมีข้อสรุปไม่ว่าอย่างหนึ่งอย่างใดใน2ข้อนี้ An infinite, number one, an infinite chain of non-primary causes, nothing ultimately responsible for all observable causes and effects. ถ้านะครับมันมีเหตุที่ไม่ใช่เป็นเหตุเริ่มต้นอันใหญ่อันแรกเนี่ยนะครับแล้วมันเป็นนิรันดร์นะครับมันก็ต้องไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมีเหตุมีผลมีเหตุมีผลไปเรื่อยๆนะครับแล้วไม่มีอะไรที่รับผิดชอบของผลที่เกิดขึ้นในที่สุดเพราะมันเป็นวงจรนิรันดร์ And number two, an uncaused primary cause of all causes, the one absolute cause. ข้อที่2คือว่ามันมีจุดเริ่มต้นของปฐม
เหตุนะครับและปฐมเหตุนั้นไม่ได้มาจากเหตุใดๆก่อนหน้านั้นเป็นปฐมแรกนะครับแล้วมันทำให้เกิดสิ่งต่างๆตามมา Now, the second law of thermodynamics tells us that that's not an eternal universe, that energy is depleting, so that means number one cannot possibly be true. กฎที่2ของเทอร์โมไดนามิกเมื่อมาใช้กับความตรรกะอันนี้นี่นะครับก็ยังอธิบายว่าถ้ามันเป็นไปเรื่อยๆแล้วไม่มีที่กำเนิดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้าทางนะครับแต่ว่ามาดูข้อที่2เนี่ยนะครับมันมีบางอย่างใหญ่แล้วก็ค่อยๆเป็นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่างที่ย่อยลงมา So logical conclusion is there is an uncaused first cause. นะครับมันจำเป็นจะต้องมีสาเหตุปฐมซึ่งไม่ได้มีเหตุใดๆที่ทำให้เกิดเหตุนี้นะครับเป็นต้นเหตุใหญ่สำหรับทุกอย่าง And if we again think about this logically, that means the first cause of limitless space must be infinite. เพราะฉะนั้นถ้าสาเหตุปฐมนะครับแรกนะฮะมันจะเป็นเหตุที่จะให้เกิดจักรวาลอันไร้ขอบเขตเนี่ยนะครับปฐมเหตุนั้นจะต้องเป็นปฐมเหตุที่ไม่มีขอบเขตเช่นเดียวกัน And I'll just quickly summarize the rest. The first cause also must be eternal, omnipotent, omniscient, spiritual, loving, and living. ครับเราเห็นนะครับปฐมเหตุนี่นะครับทำให้เกิดเวลาอันไม่จำกัดเกิดพลังงานอันไม่จำกัดเกิดความซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อนะครับเป็นปฐมเหตุที่เต็มไปด้วยวิญญาณนะฮะวิญญาณจิตนะครับมีความรักแล้วก็มีชีวิตมันก็ต้องเป็นสิ่งเหล่านี้นะครับมีความนิรันดร์นะครับมีฤทธิ์อำนาจทั้งสิ้นมีความรู้ทั้งสิ้นนะครับเป็นวิญญาณมีความรักและมีชีวิต When you read a list like this, somebody should come to mind. เวลาเห็นปฐมเหตุอย่างนี้นะครับเราคิดถึงใครครับ Obviously, the person that comes to mind should be the God of the Bible. ก็คือพระเจ้าในพระคัมภีร์นั่นเอง So God of the Bible is the uncaused first cause. He caused everything. เพราะฉะนั้นพระเจ้าคือเป็นปฐมเหตุของสรรพสิ่งทั้งปวงนะครับที่เราเห็น Now this has been noted for many years, but this is just amazing. อันนี้นะครับได้เป็นการสังเกตมาหลายๆปีนะครับดูสิครับมันน่าอัศจรรย์ยังไง You take the first verse of the Bible, look what we have. ก็คือเอาข้อแรกนะครับในหนังสือพระคัมภีร์ Genesis มาอ่านดู In the beginning, that's time. ในที่นี้บอกว่าในปฐมกาลนั้นคือเมื่อเวลาเริ่ม God, the grand cause. พระเจ้าคือสาเหตุปฐมใหญ่นั้น Created, that's energy. คือพระองค์ได้ทรงสร้างและได้ใส่พลังเข้าไป The heavens, that's space. ในที่สุดนะครับได้มีบางสิ่งเกิดขึ้นนะครับเป็นท้องฟ้าสวรรค์นั่นคือเวิ้งว้างหรือเกิดพื้นที่ขึ้นมา And the earth, that's matter or mass. เกิดจักรวาลเกิดพื้นที่เวิ้งว้างขึ้นมาแล้วก็เกิดแผ่นดินโลกก็คือสสาร In other words, in the first verse of the Bible, you have the entire cosmos. เพราะฉะนั้นในข้อแรกนั่นเองของพระคัมภีร์นะครับเราได้บังเกิดนะครับจักรวาลทั้งสิ้นขึ้นมา Now, every other religion on the planet is basically the reverse of this. This is telling how everything came into existence from nothing. เพราะฉะนั้นนะครับในความเชื่ออื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับเขาพยายามที่จะอธิบายว่ามันไม่มีปฐมเหตุนะครับทุกอย่างที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากสิ่งซึ่งมันไม่มีมาก่อน But it doesn't just tell us how everything came into existence from nothing. It tells us who was the creator and who produced everything. นะครับเป็นเราบอกว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงจะบอกได้ว่าพระองค์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงนะครับขึ้นและสร้างสิ่งต่างๆที่เรามองเห็น And so again, from this one verse, we can conclude a lot of different things. I'll read these in just a moment. ในเพียงข้อเดียวนะครับของพระคัมภีร์ฉบับปฐมกาลนะครับหรือ Genesis ก็เราได้เห็นสิ่งต่อไปนี้ Conclude that God is the grand cause. ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ปฐมเหตุอันยิ่งใหญ่ God is not the same as the cosmos. พระเจ้าเองไม่ได้เป็นจักรวาลพระองค์ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล In other words, He didn't create Himself. ก็คือพระองค์ไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นมา Number 3, God pre-existed the cosmos. พระเจ้าอยู่เป็นก่อนนะครับอยู่ก่อนที่จะมีจักรวาลซะด้วยซ้ำไป And that He's the only one that actually can create in that sense, or create something from nothing. และพระองค์นั้นเองเป็นปฐมเหตุนะครับผู้ทรงสร้างและพระองค์คือเหตุที่จะอธิบายได้ว่าพระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างจากสิ่งที่ไม่มีได้ Sometimes we say that we create something, right? บางทีเราบอกว่าเราสร้างบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมครับ But we really just organize things, reorganize things. We don't really create something from nothing. เราไม่เคยสร้างอะไรบางอย่างจากสิ่งที่ไม่มีเราเพียงแต่เอาสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมาแล้วก็พยายามประกอบขึ้นมาใหม่นะครับเป็นสิ่งที่เราสำแดงให้เห็น So let's look at these 4 views in summary. เอามาดูครับข้อสรุป2 ด้านนี้
all that exists is merely an illusion. Again, that was self-refuting. นะครับความเชื่อนะครับที่เกิดจากว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเพียงแต่ภาพลวงตานะครับเป็นสิ่งที่ความจริงแล้วเชื่ออย่างนี้ก็ปฏิเสธตัวเองอยู่แล้วนะครับ The universe created itself. That's scientifically impossible. ถ้าจะบอกว่าจักรวาลมันสร้างตัวเองขึ้นมานะครับอธิบายทางวิทยาศาสตร์นี่มันก็ไม่เข้าเรื่องไม่เข้าท่าเหมือนกัน Universe is eternal. The laws of science refute that possibility. บอกว่าจักรวาลนี้เป็นนิรันดร์นะครับมาอยู่แล้วไม่รู้เมื่อไหร่ไม่มีคำตอบอะไรเลยเนี่ยนะครับมันก็เป็นการปฏิเสธกฎทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นอีกเช่นเดียวกัน But that the universe was created by an outside eternal being, that is แต่ scientifically. ถ้าอธิบายว่าจักรวาลนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งที่มีสติปัญญาภายนอกจักรวาลนั้นคือพระเจ้าแห่งพระคัมภีร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวหมด Not only that, if you look in the Bible, we have a lot of origins. เพราะฉะนั้นเราจะดูนะครับในพระคัมภีร์มีอธิบายแหล่งกำเนิดของหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน In other words, the origin of all these things can be explained in the Bible. เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์อธิบายทุกอย่างเลยนะครับใน14ข้อนี้ว่ามันมีที่มาของมัน The origin of marriage, the origin of evil, the origin of language, and all of these we can explain easily from what we read in the Bible. เมื่อเราเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้นะครับและหาต้นตอของมันนะครับเช่นต้นกำเนิดของการแต่งงานต้นกำเนิดของภาษาต้นกำเนิดของหลายสิ่งหลายอย่างนะครับการปกครองมันก็อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ So I'd encourage you again, when we're thinking about the origin of life, or whatever we're thinking about, we need to start right here. Start with Scripture. เพราะฉะนั้นเวลาจะคิดให้ดีๆเกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิตเนี่ยจะต้องหาข้อมูลอธิบายให้ถูกต้องแล้วก็เชิญทุกคนนะครับกลับมาดูที่พระคัมภีร์